สวัสดีครับกับสุรกายแรนซาวครับ วันนี้มีงานอุปสมบทนะครับกับเครื่องเสียงชุด2x2นะครับแค่ขึ้นรถไปก็เครื่องมืดมาเลยครับนู่นครับสุดยอดกับทีมงานครับขอแต่ว่ามีงานฝนต้องตก ครับคือของเรียบร้อยแล้วก็เตรียมเดินทางนะครับเดี๋ยวรอพนักงานเราไม่รู้ว่าระหว่างทางจะโดนอีกหรือเปล่านี่คืออะไรอ๋อเตาฝัดลำโพงสถานที่ครับเพื่อจะได้ไม่รบกวนเวลามีค่าของท่านมิตรเกียรติทุกท่านนะครับครับขอเชิญเจ้าหน้าเองนะครับบนเวทีนะครับพร้อมด้วยคุณพ่อวสันต์วรรณาไตและคุณแม่ชลกิจวรรณาไตพ่อแม่ของเจ้าหน้าทุกบนเวทีขอเสียงปรบมือเลยครับให้กับเจ้าหน้าเกิดในเช้าวันพรุ่งนี้กันนะครับอุกาสะรูปขอลาในครานี้เพียงเพื่อที่แทนคุณพระศาสนาแทนพระคุณพ่อแม่ที่เมตตาเลี้ยงดูมา
ไปได้โดยดีครับ